ขอโทษค่ะคุณพ่อตื่นเลยอ่ะไม่เป็นไรตะวันผมลืมบอกไปอ่ะว่าผมเซนซิทีฟกับแสงอ่ะห้องต้องมืดสนิทไม่งั้นผมนอนไม่หลับขอโทษค่ะไม่เป็นไรนะผมมีผ้าปิดตาตะวันเป็นอะไรตะวันขอโทษค่ะตะวันเตะขาเตียงเป็นไรมากไหมไม่ไม่เป็นไรค่ะหายแล้วค่ะคุณพ่อไปนอนเถอะค่ะจริงนะค่ะขึ้นมานอนแบบนี้คุณพอทานได้ไหมคะพี่ปลาปกติคุณพอไม่ทานอาหารเช้าค่ะคุณพออ่านหนังสือเรื่องกอนวิทเดวินอยู่เหรอคะทำไมคุณพอทำหน้าแบบนั้นนะคะตะวันกวนใช่ไหมอุ๊ยขอโทษค่ะตะวันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คือผมก็ต้องขอโทษตะวันด้วยแหละผมต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดผมแพ้ฝุ่นถ้าไม่จำเป็นผมไม่อยากกินยาได้ค่ะขอโทษนะคะถ้างั้นเดี๋ยวตะวันไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเราค่อยมานอนคุยกันนะคะตะวันคะตะวันไม่ต้องรีบนะแล้วก็อีกอย่างพรุ่งนี้เช้าผมตั้งโปรแกรมไปวิ่งไว้อะถ้าผมนอนไม่พอผมจะไม่มีแรงอ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะตะวันเข้าใจคุณพอปิดไฟแล้วก็นอนได้เลยนะคะตะวันจำทางขึ้นเตียงได้แล้วค่ะถ้างั้นคืนนี้กู๊ดไนท์นะครับกู๊ดไนท์ค่ะ